สวัสดีค่ะก่อนอื่นนะคะขอแนะนำบริษัท VR Intelligence เราคือผู้ให้บริการโซลูชันทางด้าน MES System Factory Automation และ Robotics Integration แบบครบวงจรที่ช่วยให้โรงงานอุตสาหกรรมนะคะสามารถยกระดับประสิทธิภาพการผลิตได้อย่างเป็นรูปธรรม VI เองเรามีความเชี่ยวชาญตั้งแต่การพัฒนาระบบ MES ออกแบบระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติสำหรับการผลิตในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงระบบที่เป็น AI Camera Vision Inspection System รวมถึง Smart Kill System ด้วยซึ่งก็คือระบบตรวจสอบคุณภาพทางด้านมิติของชิ้นงานหรือที่เราเรียกว่า Dimension Inspection System ที่พัฒนาโดย VR Intelligence เพื่อให้ทางโรงงานอุตสาหกรรมสามารถควบคุมคุณภาพได้อย่างแม่นยำตามมาตรฐานของผู้ผลิตและเมื่อจะเริ่มทำการตรวจสอบคุณภาพนะคะเราก็จะใช้เครื่องมือในการตรวจวัดตัวชิ้นงานนะคะซึ่งที่เราเรียกว่า 3D Scanner หลังจากที่เราสแกนแล้วตัวระบบจะทำการสร้าง 3D ไฟล์และส่งต่อไปยังซอฟต์แวร์ Polyworks เพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลเทียบกับ CAD โมเดลที่เรากำหนดไว้นะคะแล้วก็คำนวณค่าความคลาดเคลื่อนในแต่ละตำแหน่งโดยข้อมูลทั้งหมดนะคะจะถูกจัดเก็บอยู่ในฐานข้อมูลและก็แสดงผลบนแดชบอร์ดแบบเรียลไทม์ค่ะสุดท้ายนะคะ Smart Q เองนะคะจะสามารถสร้างตัวรายงานที่เราเรียกว่า SDS SDR ได้แบบอัตโนมัติและสรุปผลการตรวจสอบส่งกลับไปให้ทางผู้ผลิตได้อย่างรวดเร็ว BKF หรือบางกอกเมโทรโพลิสมอเตอร์นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์แบรนด์ชั้นนำนะครับประกอบกิจการมามากกว่า50 ปีนะครับแล้วก็เราผลิตส่งมอบให้กับลูกค้าหลายๆแบรนด์นะครับแล้วเราได้ออกแบบเรื่องของ CF Rate ควบคู่ไปกับการใช้งานด้วยนะครับข้อดีของ CF Rate คือ1เรื่องต้นทุนนะครับ2ก็คือระยะเวลาของการผลิต3นะครับมีการใช้งานที่ง่ายนะครับแล้วก็จัดเก็บรักษาได้อย่างดีนะครับเราได้ออกแบบSafe Rate ใช้ควบคู่กับ 3D Scan นะครับเป็นของ Shining 3D นะครับเพื่อประหยัดเวลาและมีความแม่นยำในการผลิตนะครับและใช้ควบคู่กับโปรแกรม Smart Q นะครับเพื่อจะออกแบบในการนำข้อมูลลงในแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับทำให้ล่นระยะเวลาในการทำงานและมีความแม่นยำนะครับในการที่จะออกรีพอร์ตให้กับลูกค้าก่อนหน้านี้เราใช้เครื่องมือวัดที่เป็นแมนนวลนะครับเช่นเวอร์เนียร์นะครับเทเบิลเกจนะครับแล้วก็เซดูลูมซึ่งเราพบว่าเมื่อก่อนก็ค่อนข้างลำบากในการลงข้อมูลนะครับแล้วก็ยังมีข้อผิดพลาดในการลงข้อมูลนะครับแต่พอเรามาใช้เครื่อง 3D สแกนนะครับเราจะพบว่า1ก็คือระยะเวลาในการทำงานสั้นลงนะครับจากเดิมใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราใช้เวลาแค่5 นาทีในการที่จะทำงานแล้วก็มีข้อมูลที่แม่นยำแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้ต่อรวมทั้งการจัดเก็บที่รวดเร็วนะครับ